มนุษย์เริ่มท้าทายเทพอำนาจและความโลภเปลี่ยนกษัตริย์ให้กลายเป็นสิ่งชั่วร้ายชายผู้กุมอาวุธของมหาเทพจึงถือกำเนิดและล้างบางสายเลือดกษัตริย์จนหมดสิ้นเรื่องราวจะเป็นยังไงสนุกสนานน่าตื่นเต้นแค่ไหนเดี๋ยวมารับชมกันครับในเรื่องราวของพระนารายณ์อวตารปางที่6 อรสุรามครับณแคว้นกาญยสุภชะอันมีพระคาธิราชนรินทร์เป็นกษัตริย์ปกครองเขามีธิดาที่งดงามมากๆอยู่คนหนึ่งครับชื่อว่าสัตยวดีและเมื่อนางสัตยวดีโตเป็นสาวก็ได้มีฤาษีเฒ่าที่ชื่อว่าฤาษีฤจิกเดินทางมาสู่ขอเธอไปเป็นภรรยาซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับพระคาธิราชนรินทร์ก็ไม่อยากจะยกลูกสาวให้เขาจึงเสนอว่าหากฤาษีฤจิกอยากจะได้นางสัตยวดีไปเป็นเมียจริงๆแล้วก็ฤาษีฤจิกก็เอาม้าสีขาวที่มีหูดำจำนวน 1,000 ตัวมาถวายพอฤาษีฤจิกได้ฟังดังนั้นก็ไม่รอช้าครับลงมือทำพิธีบวงสรวงขอม้ากับพระวรุณเทพเจ้าแห่งน้ำในทันทีความมุ่งมั่นพยายามของเขาเนี่ยแหละครับก็ส่งผลให้พระวรุณประทานพรให้ตามคำขอฤาษีฤจิกก็เลยมีสินสอดเป็นม้าขาวหูดำไปสู่ขอนางสัตยวดีมาเป็นเมียได้สำเร็จโดยหลังจากที่แต่งงานกันแล้วฤาษีฤจิกก็ได้พานางสัตยวดีเข้าไปอยู่ด้วยกันในป่าอย่างสงบสุขไม่นานทั้งคู่ก็หมายอยากจะมีบุตรด้วยกันสักคนหนึ่งฤาษีฤจิกจึงตัดสินใจตั้งพิธีกวนข้าวทิพย์ขึ้นมาเพื่อขอลูกและเมื่อนางสัตยวดีได้เห็นดังนั้นเธอก็ขอร้องให้สามีเนี่ยกวนข้าวทิพย์ให้แก่พระมารดาของเธอด้วยจานหนึ่งฤาษีฤจิกก็ไม่ได้ขัดข้องอะไรครับเร่งจัดทำพิธีกวนข้าวทิพย์จนกระทั่งได้ข้าวทิพย์มาทั้งหมด2 จานโดยจานแรกเนี่ยเขาก็มอบให้กับนางสัตยวดีได้กินเพื่อจะให้เด็กที่เกิดมาเนี่ยอยู่ในวรรณะพราหมณ์มีจิตใจดีรักสันโดษและก็มีคุณธรรมส่วนจานที่2ก็แบ่งไปให้กับมารดาของนางสัตยวดีได้กินเพื่อให้เด็กคนนั้นเกิดมาเป็นลูกกษัตริย์ที่มีฤทธิ์แก่กล้าและทรงอำนาจโดยฤาษีฤจิกเนี่ยนะครับได้กำชับกับเมียอย่างดีว่าระวังอย่าให้กินสลับจานกันเด็ดขาดเมื่อบอกข้อควรระวังและสรรพคุณโดยละเอียดกับนางสัตยวดีเรียบร้อยแล้วฤาษีฤจิกก็กลับเข้าป่าไปบำเพ็ญตบะต่อไปส่วนนางสัตยวดีก็รีบเดินทางกลับเข้าเมืองเอาข้าวทิพย์จานที่2ไปให้กับพระมารดาได้กินในทันทีแต่พอเมื่อพระมารดาของนางสัตยวดีได้รู้ว่าหากกินข้าวในจานที่1แล้วจะได้ลูกออกมาเป็นพราหมณ์เธอก็เอ่ยปากขอแลกจานข้าวทิพย์กับลูกสาวเพราะว่าเธอยังไม่อยากให้ลูกคนแรกของนางสัตยวดีที่อยู่ในวรรณกษัตริย์จะต้องเกิดมาเป็นพราหมณ์ส่วนตัวของเธอเองก็อยากจะมีลูกที่เป็นพราหมณ์สักคนหนึ่งเอาไว้เลี้ยงดูเมื่อนางสัตยวดีได้ฟังดังนั้นก็ตามใจแม่ยกข้าวทิพย์จานแรกให้กับพระมารดาไปส่วนตัวเองก็กินข้าวทิพย์จานที่2เข้าไปแทนแต่ทว่าหลังจากที่นางสัตยวดีเดินทางกลับบ้านแล้วไปเล่าเรื่องราวการสลับจานข้าวทิพย์ให้กับฤาษีฤจิกได้ฟังฤาษีฤจิกก็โกรธอย่างมากเลยนะครับที่เธอทำผิดกฎนางสัตยวดีเนี่ยก็รู้สึกผิดมากเช่นกันพยายามกล่าวขอโทษสามียกใหญ่จนฤาษีฤจิกใจอ่อนและยอมอภัยให้แต่ว่าฤาษีฤจิกเนี่ยนะครับก็ยังคงยึดติดอยากจะให้ลูกของตนเป็นพราหมณ์อยู่ดีฤาษีฤจิกจึงตัดสินใจกวนข้าวทิพย์ขึ้นมาอีก1 จานเพื่อให้นางสัตยวดีได้กินเข้าไปและก็ให้ลูกที่เกิดมาเป็นพราหมณ์อย่างที่ใจต้องการส่วนลูกกษัตริย์ที่จะเกิดมานั้นฤาษีฤจิกก็ยืดเวลาให้เขาได้ไปถือกำเนิดในรุ่นของลูกหลานแทนหลังจากที่นางสัตยวดีกินข้าวทิพย์ครั้งที่2เข้าไปไม่นานนักเธอก็ตั้งท้องและให้กำเนิดลูกชายที่มีชื่อว่าชมทัคคณีที่เติบโตและดำรงตนเป็นพราหมณ์ที่ดีงามตามความคาดหวังของพ่อแม่ทุกประการจนกระทั่งชมทัคคณีเติบโตจนเริ่มมีความรักแล้วเขาก็ได้ไปสู่ขอนางเรนุกาลูกสาวของกษัตริย์คนหนึ่งให้มาเป็นภรรยาของเขาก่อนที่ในภายหลังชมทัคคณีและนางเรนุกาจะแยกตัวออกมาอยู่ด้วยกันอย่างสงบและไม่นานครับทั้งคู่ก็มีลูกชายด้วยกันทั้งหมด5 คนโดยลูกชายคนสุดท้องนั้นมีชื่อว่ารามซึ่งเป็นร่างอวตารหนึ่งของพระนารายณ์นะครับที่แบ่งภาคลงมาเพื่อปราบเหล่าร้ายในอนาคต
และรามผู้นี้แหละครับก็เป็นลูกชายที่ชมทัคคณีและนางเรนุกาชื่นชมอยู่เสมอเพราะเขาเป็นเด็กที่มีฝีมือโดดเด่นและเก่งกาจกว่าใครๆทั้งนี้นะครับรามยังเป็นลูกศิษย์คนโปรดตลอดกาลของพระอิศวรอีกด้วยและเหตุที่เป็นคนโปรดนี้เองรามจึงได้รับพรวิเศษให้สามารถเข้าเฝ้าพระอิศวรได้ตลอดเวลาที่ต้องการพร้อมกันนี้พระอิศวรยังได้มอบขวานเพชรให้กับรามเก็บไว้เป็นอาวุธคู่ใจอีกด้วยก็เลยทำให้รามเนี่ยมีอีกชื่อหนึ่งว่าปรสุรามซึ่งหมายความว่ารามผู้ถือขวานนั่นเองครับโดยเหตุที่พระนารายณ์ต้องแบ่งภาคลงมาเป็นปรสุรามนั้นก็เนื่องมาจากว่าตอนนี้เนี่ยมีกษัตริย์ใจโหดเหี้ยมคนหนึ่งกำลังสร้างความเดือดร้อนให้กับโลกมนุษย์กษัตริย์คนนั้นนะครับมีชื่อว่าอรชุนเป็นเจ้าเมืองมหิดบดีปุระและเป็นชายที่ได้รับฉายาว่าการตะวีระยะเพราะในตอนที่อรชุนยังเยาว์วัยเขาได้ไปร่ำเรียนที่สำนักของฤาษีทัตตไตรยะอันเป็นร่างอวตารของเทพตรีมูรติทั้ง3ซึ่งอรชุนเนี่ยนะครับก็เป็นศิษย์ที่ดีและได้รับพรวิเศษจากฤาษีทัตตไตรยะถึง7ข้อโดยอรชุนเนี่ยนะครับได้ขอพรเอาไว้ว่าข้อที่1ขอให้เขาเนี่ยมีมือที่มีอานุภาพแข็งแกร่งจำนวนถึง 1,000 มือข้อที่2ขอให้มีราชรถทองคำที่สามารถเหาะไปไหนได้ดั่งใจข้อที่3เขาขอให้มีอำนาจในการปราบศัตรูผู้ไร้ยุติธรรมด้วยความยุติธรรมส่วนข้อที่4เขาขอให้เขาเนี่ยมีชัยชนะและมีชื่อเสียงเรื่องลือไปทั้ง3โลกแต่เพียงผู้เดียวข้อที่5อรชุนขอให้ตัวเองรู้จักผิดชอบชั่วดีเพื่อประกอบกิจของวรรณกษัตริย์ได้อย่างสมบูรณ์ข้อที่6อรชุนก็ขอให้เขามีฤทธานุภาพมากมายจนชนะศัตรูทั้งปวงได้โดยไม่มีวันพ่ายแพ้และก็ข้อที่7เมื่อถึงคราวที่เขาจะต้องตายก็ขอให้ตายด้วยฝีมือของผู้ที่มีเกียรติและมีชื่อเสียงโด่งดังทั้ง3โลกเท่านั้นซึ่งหลังจากที่อรชุนได้รับพรทั้งหมดมาเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็กลับไปปกครองบ้านเมืองอย่างสงบสุขยาวนานถึง 85,000 ปีด้วยความเก่งกาจกับพรวิเศษของอรชุนนี้เองล่ะครับมันจึงทำให้อรชุนได้รับชัยชนะทุกครั้งที่ออกรบกับศัตรูจนชื่อเสียงของเขาโด่งดังไปยังเมืองต่างๆมากมายกระทั่งไปถึงหูของยักษ์ที่มีชื่อว่าราวนณะหรือที่คนไทยรู้จักกันในชื่อทศกัณฐ์ราวนณะเนี่ยนะครับจึงอยากจะลองปะทะฝีมือกับอรชุนดูสักครั้งเพื่อดูว่าใครจะเก่งกว่ากันเมื่อคิดได้ดังนั้นแล้วราวนณะก็เร่งจัดทัพเดินทางออกจากกรุงลงกาไปยังนครมหิดบดีปุระทันทีแต่ทว่าระหว่างนั้นเนี่ยนะครับอรชุนไม่ได้อยู่เฝ้าเมืองเพราะกำลังไปสนุกสนานเริงร่าอยู่ในป่าแต่ราวนณะเนี่ยก็ไม่คิดจะกลับบ้านนะทุกคนเขาตัดสินใจตั้งขบวนเดินทัพติดตามไปหาอรชุนถึงที่ในป่าจนกระทั่งกองทัพทั้งหมดของราวนณะใกล้จะถึงค่ายพักแรมของอรชุนแล้วราวนณะก็ขอให้ทุกคนแวะพักผ่อนอยู่ที่ริมแม่น้ำเพื่อจุดกองไฟทำพิธีบูชาพระอิศวรเอาฤกษ์เอาชัยก่อนจะออกศึกแต่ทว่าระหว่างนี้เองแหละครับฝ่ายอรชุนที่กำลังเล่นน้ำอยู่กับนางสนมอย่างสนุกสนานและมือจำนวนมากมายถึง 1,000 มือของอรชุนเนี่ยแหละครับทุกคนมันก็ดันไปขวางทางน้ำเอาไว้ทันทีที่อรชุนเล่นน้ำเสร็จแล้วขึ้นไปบนฝั่งน้ำมากมายมหาศาลก็ไหลไปท่วมตลิ่งเหมือนกับเขื่อนที่แตกสายน้ำอันเชี่ยวกรากไหลลงไปยังปลายสายและก็ไปพังพิธีบูชาไฟของราวนณะเข้าพอดิบพอดีราวนณะก็เลยรู้สึกโกรธเอามากๆเร่งเดินทางขึ้นไปยังต้นน้ำสถานที่ตั้งค่ายของอรชุนทันทีแล้วก็เข้าโจมตีเพื่อเอาเรื่องของอรชุนให้ถึงที่สุดอรชุนที่เพิ่งเล่นน้ำเสร็จเมื่อตะกี้เนี่ยก็ไม่ได้ทันได้เตรียมกำลังพลของตัวเองนะครับเขาจึงถูกกองทัพของราวนณะเข้าโจมตีแบบไม่ทันตั้งตัวอาวุธต่างๆของเขาก็วางทิ้งไว้ที่ริมแม่น้ำอรชุนก็เลยต้องเอาตัวรอดโดยการกระโดดลงน้ำปล่อยให้ตัวเองไหลไปตามกระแสน้ำเพื่อรีบไปคว้าเอาคาถาคู่ใจที่วางทิ้งไว้และทันทีที่ได้คาถาคู่ใจมาอยู่ในมือแล้วอรชุนก็รีบกวัดแกว่งมันไล่ฟาดฟันกองทัพของราวนณะจนวอดวายและในที่สุดอรชุนเพียงคนเดียวก็สามารถเอาชนะทั้งกองทัพของราวนณะได้อย่างง่ายดายอรชุนเนี่ยนะครับจัดการมัดร่างของราวนณะเอาไว้กับราชรถแล้วก็ลากมันไปประจานรอบเมืองก่อนจะนำตัวราวนณะไปผูกติดไว้กับเสาหน้าเมืองแล้วก็ประจานเอาไว้อย่างนั้นต่อไปอีกหลายวัน
ทำให้ราวนะเนี่ยรู้สึกอับอายมากจนแทบจะมุดแผ่นดินหนีไม่นานนักครับข่าวคราวว่าราวนะถูกอรชุนจัดการก็ดังไปถึงฤาษีนารถมุนีอาจารย์ของราวนะฤาษีนารถมุนีจึงเดินทางไปขอโทษอรชุนด้วยตัวเองอรชุนก็เลยสั่งให้คนไปปล่อยราวนะตามคำขอของฤาษีซึ่งราวนะเองเนี่ยก็สำนึกผิดนะครับและก็ยอมกราบขอขมาอรชุนอย่างจริงใจเมื่ออรชุนที่เห็นถึงความตั้งใจและก็ชื่นชอบความกล้าบ้าบิ่นของราวนะเขาจึงสาบานว่าจะเป็นดั่งพี่น้องกับราวนะนับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเลยล่ะครับหลังจากที่อรชุนปราบราวนะได้แล้วนะครับชื่อเสียงของอรชุนก็ยิ่งทวีคูณขึ้นไปอีกหลายเท่าเมื่อเกิดปัญหาอะไรขึ้นก็ตามหลายคนจึงไว้วางใจที่จะมาไหว้วานให้อรชุนเป็นคนไปจัดการและช่วยตัดสินให้และเมื่อไหร่ที่วรรณกษัตริย์กับวรรณพราหมณ์มีปัญหากันเนี่ยนะครับอรชุนก็จะเป็นผู้เข้ามาปราบเหล่าพราหมณ์ให้อยู่ใต้อำนาจของกษัตริย์เสมอแม้แต่พวกพราหมณ์ที่ประพฤติดีมีคุณธรรมก็มักจะถูกอรชุนจัดการไปด้วยเช่นเดียวกันจนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งครับขณะที่อรชุนประพาสป่าไปล่าสัตว์เขาและเหล่าข้าทาสทั้งหลายก็ได้มีโอกาสไปพักผ่อนอยู่ที่อาสมของฤาษีชมทัคคณีพ่อของปรสุรามแต่ตอนนั้นเนี่ยนะครับมีก็แต่เพียงนางเรนุกาผู้เป็นแม่เท่านั้นที่ออกมาต้อนรับโดยนางเรนุกานั้นนะครับได้เอาโคสุรพีออกมารีดน้ำอ้อยน้ำผึ้งและก็น้ำหวานต่างๆเพื่อแจกจ่ายให้แก่อรชุนและบริวารได้ดื่มกินกันอย่างเต็มที่แต่พออรชุนได้เห็นโควิเศษเนี่ยก็ดันเกิดความโลภนะครับอยากจะได้โควิเศษของนางเรนุกามาเป็นของตนเองเขาจึงเอ่ยปากขอแลกโคสุรพีกับสมบัติมากมายมหาศาลแต่นางเรนุกากลับตอบปฏิเสธไปเพราะเธอเห็นว่าอรชุนนั้นเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่มีทุกอย่างที่ต้องการมากมายอยู่แล้วไม่เหมือนกับครอบครัวของเธอที่ต้องอาศัยอยู่กันอย่างมัธยัสถ์หากอรชุนเอาวัววิเศษตัวนี้ไปครอบครัวของเธอก็คงจะไม่มีอะไรดีๆให้กินอีกเมื่ออรชุนได้ฟังดังนั้นเขาก็ยื่นข้อเสนอต่ออีกว่างั้นก็ขอลูกของโคสุรพีไปแทนละกันแต่ว่านางเรนุกาก็ตอบปฏิเสธเหมือนเดิมครับเพราะเธอเนี่ยไม่อยากจะพรากลูกพรากแม่ให้จากกันมันก็เลยทำให้อรชุนเนี่ยโกรธมากกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่อย่างเขาจะเอาอะไรก็ต้องได้ดั่งใจเสมออรชุนก็เลยบันดาลโทสะสั่งให้บริวารจัดการตัดต้นไม้รอบอาสมออกให้หมดแล้วก็ชิงเอาลูกโควิเศษกลับเมืองของตัวเองไปโดยที่เจ้าของเขาไม่ได้อนุญาตนางเรนุกาเนี่ยโกรธมากเลยนะครับแต่เธอก็ทำอะไรไม่ได้แต่นั่งเศร้ารอสามีและลูกชายกลับอาสมมาเท่านั้นทันทีที่ฤาษีชมทัคคณีและลูกๆกลับมาถึงอาสมนางเรนุกาก็รีบออกมาบอกเล่าเรื่องราวทุกอย่างให้กับสามีได้ฟังพร้อมกับขอให้สามีไปแก้แค้นแล้วก็เอาลูกวัวกลับคืนมาอยู่กับแม่ของมันแต่ฤาษีชมทัคคณีเนี่ยนะครับเป็นพราหมณ์ที่ไม่อยากจะมีปัญหาและก็ไม่อยากจะก่อกรรมกับใครด้วยเขาจึงพูดปลอบใจเมียไปว่าให้ปล่อยเขาไปเถอะแต่นางเรนุกาเนี่ยไม่ยอมง่ายๆเธอจึงไปขอร้องปรสุรามลูกชายคนสุดท้องให้ไปแก้แค้นให้แทนปรสุรามก็เห็นใจแม่และก็รู้สึกไม่พอใจเหมือนกันปรสุรามจึงจัดการเตรียมขวานเพชรและธนูคู่ใจของเขาเร่งเดินทางมุ่งหน้าติดตามอรชุนไปทันทีไม่นานนักปรสุรามก็ตามมาจนทันขบวนของอรชุนเข้าไปขัดขวางแล้วทำการต่อว่าพร้อมกับท้าต่อสู้กับอรชุนทันทีซึ่งอรชุนก็รับคำท้านะครับหยิบเอาอาวุธขึ้นมาหมายจะกำราบเด็กปากดีให้หลาบจำแต่ก็ไม่ทันได้ทำอะไรครับลูกธนูมากมายของปรสุรามก็พุ่งเข้าไปตัดแขนอรชุนจนเกือบหมดเหลืออยู่เพียงแค่2 แขนเพื่อให้อรชุนได้จับคาถาต่อสู้เท่านั้นแต่ไม่นานครับปรสุรามก็เหวี่ยงขวานเพชรอันทรงพลังไปสะบั้นคอของอรชุนจนหลุดออกจากตัวแล้วก็ตายไปในทันทีเลยล่ะครับหลังจากการชำระแค้นเสร็จสิ้นแล้วเหล่าลูกหลานของอรชุนก็โกรธแค้นปรสุรามอย่างมากพวกเขาจึงยกทัพมาที่อาสมของชมทัคคณีสังหารเขาจนตายเพื่อล้างแค้นทำให้เกิดวงจรความแค้นแบบไม่จบไม่สิ้นปรสุรามเนี่ยนะครับโกรธแค้นอย่างหนักมากเขาทิ้งทุกอย่างไว้แล้วออกตามไล่ล่าสังหารลูกหลานในวรรณกษัตริย์ที่เป็นผู้ชายจนหมดสิ้นก่อนจะปลีกวิเวกเข้าไปในป่าเพื่อบำเพ็ญตบะและไม่ยุ่งเกี่ยวกับทางโลกอีกเลย
จากเหตุการณ์นี้เองล่ะครับก็เลยทำให้วรรณกษัตริย์เหลือเพียงแค่เหล่ามเหสีและลูกหลานที่เป็นผู้หญิงเท่านั้นไม่เหลือบุรุษให้ครองเมืองใดๆอีกเลยเหล่ามเหสีและธิดาของแต่ละเมืองจึงพากันไปร้องขอบรรดาพราหมณ์ให้ช่วยทำพิธีนิโยกกับพราหมณ์ก็คือการให้พราหมณ์เนี่ยเลือกชายที่มีคุณสมบัติเหมาะสมให้มามีลูกกับพวกนางแทนสามีที่ตายไปแล้วแต่ลูกที่จะเกิดมานั้นก็ยังถือว่าเป็นบุตรของสามีที่เสียชีวิตไปและก็ได้รับสิทธิ์ในการสืบทอดดำรงวงกษัตริย์ต่อไปไม่ให้สูญสิ้นไปได้นั่นเองครับและทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของพระนารายณ์อวตารปางที่6ปรสุรามที่ผมได้นำเอามาฝากทุกคนในวันนี้นะครับหากมีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนไปเนี่ยผมและทีมงานต้องกราบขออภัยทุกคนด้วยนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและทีมงานด้วยนะครับหรือเพื่อนๆคนไหนอยากจะสนับสนุนมากกว่านี้ก็สามารถสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกแบบรายเดือนหรือจะส่งเป็นซุปเปอร์แตงเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้นะครับคลิปหน้าอยากจะฟังเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอนครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย